วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ KJ อีกครั้งนะคะก็ในวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแปลกสักนิดหนึ่งนะคะปกติ KJ จะมาสอนถักกระเป๋าใช่ไหมคะแต่ในวิดีโอเนี้ย KJ จะมาสอนถักเสื้อตัวนี้นี่ก็คือแพทเทิร์นตัวเสื้อตัวนี้นะคะง่ายมากๆเลยถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่นะคะก็สามารถถักตามได้ไม่ยากเลยนะคะแพทเทิร์นง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนไหมที่ใช้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ไหมที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้ไหมชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะก็ KJ นะคะได้ถักไว้ทั้งหมด2แบบนะคะก็คือ2แบบนี้นะคะเราจะใช้ไหมแตกต่างกันนะคะแล้วออกมาก็คือสวยเหมือนกันเลยนะคะก็ปกติอะค่ะการถักเสื้อมันจะมีหลายแบบใช่ไหมคะบางแบบก็จะเป็นการถักเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาประกอบกันเย็บเข้าด้วยกันใช่ไหมคะแต่เสื้อตัวเนี้ยก็คือเราจะถักเป็นชิ้นเดียวกันก็คือถักชิ้นเดียวก็คือจบเลยก็คือไม่ต้องเอามาเย็บไม่ต้องเอามาต่ออะไรเลยมันจะมีแค่ตอนที่เราถักสลับถ้าเราถักสลับสีอะเราจะต้องต่อไหมแต่ถ้าเราถักสีเดียวเลยอะก็คือถักทีเดียวก็คือจบแพทเทิร์นเลยตรงเนี้ยง่ายมากๆแล้วก็ในวิดีโอนะคะ KJ จะสอนถักแต่ละคนเราจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันใช่ไหมคะก็ KJ จะสอนหาขนาดของเพื่อนๆเองนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องถักโซ่อะไรประมาณยังไงเท่าไหร่นะคะก็จะมีวิธีการสอนให้หาขนาดไซส์ของตัวเองด้วยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะวิดีโอนี้กันนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมพรมได้ทุกชนิดที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ ใช้เป็นคอตตอนนม4พายนะคะตัวสีแดงส่วนตัวสีชมพูเนี่ย KJ ไม่แน่ใจว่าเป็นคอตตอนอะไรนะคะเส้นจะใหญ่กว่า4พายนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แตกต่างมากนะคะส่วนขนาดที่ใช้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของแต่ละคนนะคะ KJ ใช้เสื้อ1ตัวเนี่ยทั้งหมด400 กรัมค่ะส่วนเข็มนะคะ KJ จะใช้เบอร์7/0นะคะหรือว่าขนาด4มิลนะคะขนาดของเข็มนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของไหมพรมที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะก็เลือกขนาดเข็มให้เข้ากับไหมพรมของเพื่อนๆกันด้วยนะคะอุปกรณ์ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะให้ได้ขนาดนะคะรอบคอของเพื่อนๆเองนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆถักโซ่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเอาตัวโซ่เนี่ยค่ะมาลองวัดกับคอของเราดูนะคะนี่ก็ให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด76โซ่นะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้คอเสื้อที่กว้างกว่านี้ก็ให้ขยายตรงวงคอเสื้อนะคะให้ใหญ่ขึ้นแต่ KJ อยากให้คอเสื้อค่ะมันแคบนิดนึงก็จะเอาประมาณในวิดีโอเลยนะคะก็อันนี้ให้เพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าจะวิธีการวัดตำแหน่งของคอเสื้อนะคะจะวัดประมาณไหนก็สามารถดูได้ตามในวิดีโอเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมามาร์กจุดเพื่อที่จะขยายตัวเสื้อนะคะให้มันเป็นตัวใหญ่นะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาสอนวิธีการมาร์กจุดนะคะว่าเพื่อนๆควรจะมาร์กตรงไหนนะคะโอเคค่ะอันนี้ KJ จะมาอธิบายนะคะวิธีการหาจุดแต่ละจุดนะคะเพื่อที่จะขยายตัวเสื้อให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะนำโซ่นะคะเอามาพับกลางนะคะให้หากึ่งกลางของด้านข้างอะค่ะที่มันเขียนว่าไหล่อะค่ะแบบนี้นะคะแล้วให้สังเกตว่าของ KJ นะคะ KJ จะถักทั้งหมดนะคะ76โซ่ใช่ไหมคะด้านหน้ากับโซ่ด้านหน้ากับโซ่ด้านหลังเนี่ยจำนวนจะต้องเท่ากันนะคะก็คือถ้าโซ่ด้านหลังอะค่ะมี22โซ่ใช่ไหมคะโซ่ด้านหน้าเนี่ยมันจะมี2ฝั่งใช่ไหมคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็ให้เพื่อนๆนะคะแบ่งอย่างละครึ่งนะคะก็ฝั่งนี้ของ KJ นะคะ
ก็จะเป็น11แล้วก็11รวมกันก็จะได้22โซ่นะคะมันจะเท่ากันกับด้านหลังนะคะส่วนด้านข้าง2ฝั่งเนี่ยอันนี้ก็ให้เพื่อนๆกะระยะของบ่าของเพื่อนๆนะคะว่าขนาดบ่าของเพื่อนๆเนี่ยกว้างหรือว่าแคบประมาณไหนนะคะของ KJ นะคะทั้ง2ฝั่งนะคะจะอยู่ที่ฝั่งละ14โซ่นะคะส่วนโซ่ที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็จะเพิ่มจำนวนหลักตรงนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะทั้งหมด4มุมตามภาพเลยนะคะหลังจากนั้นถ้าเพื่อนไม่แน่ใจนะคะก็ให้เอาไปเทียบตรงคอของเพื่อนๆนะคะแล้วก็วัดขนาดของบ่านะคะว่ากำลังพอดีหรือยังนะคะก็ไม่ต้องให้มันใหญ่มากนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาเราถักไปมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะก็ลองเอากะประมาณดูนะคะตามในวิดีโอนะคะลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่2หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปตรงโซ่ที่3นับจากเข็มค่ะตรงโซ่2เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะเราจะนับหลักแรกก็คือตรง F นะคะก็มือใหม่ให้ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะถักไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะก็คือจะเป็นจุดแรกที่เราจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วเราก็จะถัก 1F ลงไปค่ะจากนั้นถักโซ่1ค่ะแล้วก็ถักอีก 1F นะคะลงไปในหลักเดิมอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง Stitch Marker จุดที่2นะคะก็คือทุกครั้งที่เราถัก F นะคะไปจนถึงจุดที่มี Stitch Marker อยู่เราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ถัก 1F ลงไปหลังจากนั้นถักโซ่1แล้วก็ถักอีก 1F ลงไปในหลักเดิมที่มี Stitch Marker อยู่นะคะก็คือเราจะขยายนะคะทั้งหมด4มุมนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่ถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวชิ้นงานนะคะมันจะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะก็ให้เอามาลองใส่ที่คอดูนะคะถ้าขนาดได้ตามที่เพื่อนๆต้องการพอใจแล้วก็สามารถไปในแถวถัดไปได้เลยแถวที่2ได้เลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าส่วนคอค่ะมันมีความกว้างเกินไปหรือว่าแคบเกินไปนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะกลับไปเริ่มทำขั้นตอนที่1ใหม่ก็คือการถักโซ่นะคะก็คือถ้าคอกว้างจนเกินไปก็ให้ลดจำนวนโซ่ถ้าคิดว่ามันแคบเกินไปก็ให้เพิ่มจำนวนโซ่แล้วก็ทำขั้นตอนถัดไปนะคะค่ะเรามาต่อกันที่แถวที่2นะคะแถวที่2เนี่ย KJ จะเปลี่ยนสีไหมนะคะถ้าใครไม่เปลี่ยนสีไหมก็สามารถทำต่อไปได้เลยนะคะก็วิธีการเปลี่ยนสีไหมนะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะหลังจากนั้นนำไหมอีกสีหนึ่งมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่2จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพลิกชิ้นงานนะคะแล้วก็ถัก F นะคะลงไปในหลักแรกค่ะตรง F ตรงนี้นะคะจะเป็นหลักแรกของแถวนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถตัดไหมสีแรกได้เลยนะคะก็ตัดไหมแล้วก็ผูกติดกับเส้นสีแดงได้เลยนะคะส่วนมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะ
ไปจนถึงหลักที่มีโซ่หนึ่งอยู่นะคะก็คือหลักที่เราได้ถักโซ่หนึ่งเพราะว่าเราจะทำการขยายฐานนะคะก็คือขยายตัวเสื้อให้มันใหญ่ขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะพอเราถักมาจนถึงหลักที่เป็นโซ่หนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในช่องว่างนะคะหลังจากนั้นถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถักอีก1 F นะคะลงไปในช่องเดิมเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะหรือว่าเป็นการขยายชิ้นงานให้มันใหญ่ขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มีโซ่หนึ่งอยู่พอลงไปถักมาถึงหลักที่มีโซ่หนึ่งอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะถัก1 F ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก1 F นะคะลงไปตรงช่องเดียวกันนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด4 มุมนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะพอเราถักนะคะจนจบแถวที่2แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะแถวที่3ขึ้นไปเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือถักโซ่2แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นถัก F นะคะลงไปในหลักแรกให้เพื่อนๆจำไว้นะคะว่าโซ่2เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะเราจะนับตัว F นะคะจะเป็นหลักแรกหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือถัก1 F นะคะลงไปหลังจากนั้นโซ่1แล้วก็ถักอีก1 F นะคะลงไปในหลักเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่แล้วเราก็จะถัก1 F โซ่1แล้วก็1 F นะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะตรงหลักที่เป็นโซ่1อะค่ะถักแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะค่ะนี้หลังจากที่ถักวนรอบในแถวที่3นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่4ขึ้นไปนะคะให้เพื่อนๆทำตามสเต็ปเดิมเลยนะคะก็คือถักเหมือนแถวที่3ทุกอย่างเลยนะคะก็เราก็ถ้าใครเปลี่ยนสีนะคะก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูในแถวที่2นะคะวิธีการเปลี่ยนสีนะคะแต่ถ้าใครใช้สีเดิมนะคะก็สามารถถักต่อไปได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ถักสลับสีเหมือนของ KJ นะคะก็ตอนที่มันจะมีเหลือปลายไหมอยู่ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักปมก็คือผูกปมเหมือนที่ KJ ทำนะคะตัวไหมอะค่ะมันจะได้ไม่หลุดออกนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถักมาได้สักพักหนึ่งเลยนะคะ KJ ก็คิดว่า KJ จะจบการขยายตัวเสื้อให้มันใหญ่แล้วนะคะคิดว่าน่าจะกำลังพอดีแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะลองเอาวิดีโอนะคะไปเปรียบเทียบดูนะคะตอนที่เพื่อนๆเอามาทาบกับตัวของเพื่อนๆนะคะแล้วให้มันได้จุดหรือว่าตำแหน่งนะคะคล้ายๆกับของ KJ ในวิดีโอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถักส่วนตัวด้านล่างของตัวเสื้อนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาในขั้นตอนถัดไปนะคะก็จะถักโซ่2แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักแรกนะคะอย่าลืมนะคะตรงโซ่2อะค่ะเราจะไม่นับเป็นหลักนะคะเราจะนับตัว F ตรงนี้นะคะเป็นหลักแรกนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่นะคะเป็นจุดแรกนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะถัก1 F ลงไปนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะให้ได้ความยาวนะคะใต้รักแร้ของเรานะคะเพราะว่าเราจะทำเป็นตัวเสื้อแล้วนะคะเพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อกับจุดที่2นะคะอันนี้จะเป็นจุดที่2นะคะค่ะหลังจากที่เราคิดว่าเราถักจนได้ความยาวพอที่จะใส่ตรงแขนเสื้อได้อะค่ะตรงใต้รักแร้อะค่ะเราก็จะถัก 1F นะคะลงไปตรงโซ่1ตรงจุดที่2นะคะเพื่อล็อกงานไว้นะคะแล้วเราก็ลองเอามาสวมตรงแขนดูนะคะว่ามันจะแน่นไปหรือว่าหลวมไปหรือเปล่านะคะก็เพื่อนๆจะสังเกตว่านี่นะคะนี่ตำแหน่งหรือว่าขนาดนะคะจะต้องได้ประมาณนี้นะคะนี่เพราะว่าถ้าเพื่อนๆถักสั้นเกินไปอะค่ะมันจะล้างตรงใต้ท้องแขนนะคะตรงใต้รักแร้อะค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆถักให้มันยาวเกินไปเนี่ยเวลาเราจะถักตัวเสื้อด้านล่างเนี่ยตรงเสื้อด้านล่างมันก็จะใหญ่เกินไปนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้ตามขนาดของร่างกายของเพื่อนๆนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆได้จำนวนโซ่แล้วนะคะก็คือได้ขนาดของใต้รักแร้ของเพื่อนๆแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้ถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มีโซ่1อยู่นะคะก็คือจะเป็นจุดที่3นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงโซ่1นะคะหรือว่าจุดขยายจุดที่3เราก็จะถัก 1F ลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือให้เท่ากับฝั่งแรกนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อจุดสุดท้ายนะคะก็คือจุดที่4นะคะจุดที่มีโซ่1อยู่เราก็จะถัก F ลงไปนะคะตามในวิดีโอเลยนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะแล้วเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเอาสติ๊กมาร์กเกอร์นะคะใส่เหมือนในวิดีโอไว้นะคะแล้วก็เพื่อนๆลองเอาไปสวมทั้ง2ฝั่งดูนะคะว่ามันแน่นไปไหมหรือว่ามันสั้นไปหรือว่ามันหลวมหรือว่ามันคับเกินไปนะคะก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ก็เอามาปรับเปลี่ยนแก้ใหม่นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะในแถวถัดไป KJ จะเปลี่ยนสีไหมนะคะก็วิธีเปลี่ยนสีไหมนะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะจากนั้นเราก็จะถักโซ่2นะคะแล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะแล้วเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักแรกจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแถวนี้นะคะเราก็จะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงที่เป็นโซ่นะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะตามในวิดีโอเลยนะคะก็คือแถวนี้ทั้งแถวนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไม่ต้องมานะแม่บ้านค่ะเดี๋ยวจัดกาแฟให้คุณทิพย์2เสิร์ฟนะจ๊ะแล้วก็อุ่นครัวซองฝรั่งเศสให้ด้วยแต่อย่าอุ่นในไมโครเวฟนะจ๊ะให้อุ่นในเตาอบจะได้กับกรอบคุณทิพย์ชอบทานกับกรอบนะจ๊ะได้ค่ะ
นี่นะคะถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวถัดไปเกเจจะไม่ถักให้ดูนะคะก็ถักแถวถัดไปนะคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยก็คือเริ่มต้นด้วยการถักโซ่2พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก F ลงในทุกๆหลักนะคะแล้วก็ถักให้ได้จำนวนแถวความยาวเสื้อที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ KJ ถักได้ความยาวเสื้อที่ KJ ต้องการนะคะค่ะนี้ KJ ก็คิดว่า KJ ได้ขนาดความยาวของเสื้อที่ KJ ต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเราจะเหลือไว้ความยาวไว้เผื่อถักตัวระบายเสื้อด้านล่างด้วยนะคะก็นี่นะคะของ KJ ความยาวของเสื้อนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสะดือนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ความยาวของเสื้อสั้นยาวประมาณไหนก็ลองไปทำกันดูนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักระบายเสื้อกันนะคะก็เราก็จะทำขั้นตอนเดิมเลยนะคะถ้าใครเปลี่ยนสีไหมนะคะจากนั้นนะคะก็ให้ถักF นะคะ2F ลงไปใน1หลักนะคะก็คือเราจะถัก V นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็จะถัก 2F นะคะลงไปในหลักเดียวกันทำแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจนวนรอบตัวเสื้อเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ระบายที่มันค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นเยอะหน่อยนะคะก็ให้ถัก 3F ลงไปในหลักเดียวกันได้นะคะแต่ส่วนตัวของ KJ คิดว่าถัก 2F ลงไปในหลักเดียวกันเนี่ยเวลาถักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นคลื่นสวยกำลังดีนะคะไม่ได้เป็นคลื่นเยอะจนเกินไปนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถัก V นะคะลงในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่2ขึ้นไปนะคะแล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะก็คือเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะก็คือถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะในแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะนี้แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแถวถัดไปนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะส่วนขนาดความยาวของระบายก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้สั้นยาวประมาณไหนนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้นะคะหลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตรงระบายนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด3แถวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมามาร์กจุดนะคะก็คือจะเป็นจุดที่เราจะถักตัวสายผูกนะคะจุดแรกของ KJ นะคะก็ KJ จะเอาตรงช่วงคอด้านบนนะคะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็ลองกะระยะประมาณดูนะคะแล้วก็ใช้สติ๊กมาร์กเกอร์นะคะมาร์กในแต่ละจุดที่เพื่อนๆต้องการที่จะถักสายผูกนะคะนี่นะคะหลังจากที่เรามาร์กจุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะมาร์กทั้งหมดนะคะ3จุดนะคะก็คือฝั่งละ3จุดก็เราจะถักสายตรงจุดที่เรามาร์ก
นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปถักสายนะคะก็เราก็จะเก็บปลายไหมตรงนี้นะคะให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถักสายกันนะคะอันนี้ก็หลังจากที่เราเก็บไหมเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตัดหลังจากที่เราถักเสร็จแล้วได้เหมือนกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายผูกของเสื้อกันนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะเริ่มจากตรงชายเสื้อด้านล่างสุดนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนำไหมมาแล้วก็พันสลิปน็อตจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักแรกให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในหลักแรกค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะถักลงไปนะคะไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเพราะว่าเราจะถักสายตรงจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะค่ะนี้เราก็ถัก X นะคะมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะตามความยาวของสายผูกเสื้อที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะของ KJ ถักอยู่ที่ทั้งหมด23โซ่ค่ะค่ะพอเราถักโซ่นะคะจนได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก C นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือถัก C เลื่อนห่วงลงใน back loop นะคะก็คือลงในหลังโซ่อะค่ะเราก็จะถักนะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักนะคะไปจนถึงจุดที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแล้วเราก็ถักโซ่นะคะให้เท่ากับจำนวนที่เราได้เริ่มต้นนะคะก็คือเราจะถักโซ่นะคะให้เท่ากันในทุกๆจุดที่เราจะทำเป็นสายผูกเสื้อนะคะก็ถักแบบนี้นะคะวนรอบตัวเสื้อเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวิธีการถักเสื้อตัวนี้นะคะเคหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะแล้วก็สามารถถักตามกันได้นะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเคจะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เคเจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เคเจได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะในวิดีโอนี้เคเจขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ